สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครับบสวัสดีครัยินดีบต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Fanboy และพาร์ทนี้นะครับเราจะมา recap Head to Head ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Final EP นะจ๊ะใช่แล้วจ้าได้แล้ควแหมลิ้นพันกันนิดหน่อยไม่เป็นไรอืมแฮปปี้วันนี้แฮปปี้วันนี้แฮปปี้แล้วก็วันนี้เรารู้สึกว่าซีรีส์ทำหน้าที่ได้ดีเนาะใช่มวลดีมันมวลดีแต่ก่อนที่จะไปขมคุยถึงวดจบซีรีส์ก็ฝากอะไรไปตรงนี้นิดนึงด้วยนะตรงนี้เลยอ๋อ อะไรคะก็คือเนี่ยว่าในการที่เราไปแบบทำรีแอคทำรีแคปหรือว่าเดินทางไปสัมภาษณ์สื่อมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้อ๋อเผื่อใครจะแบบว่าอุดหนุนค่ากาแฟเราก็เสามารถได้ที่ ออ QR code นี้นะจ๊ะทุกคนใช่ใช่แล้จ้ะวจ้าได้จ้าลองเอามือถือมาแบบส่องเล่นๆเหมือนแบบอืฟังกดมาเธอะแก๊งสแกมเมอร์นิดนึงกดมาเธอะกี่บาทเอาหมดอืมร้อนเงินเราก็พูดกันก็เดี๋ยวไปตามตรง ถูกต้องก็เดี๋ยวถ้ารวยแล้วก็จะปิดช่องไม่เป็นไร แรงเกินโอเคเข้าเรื่องทีนี้เข้าเรื่องเลยได้ก็ ถึงไหนแล้วนะฮะฮะเขาจบแล้วค่ะไม่ถึงไหนแล้อ๋อ วค่ะเขาเราแสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องราวเนี่ยก็คือเป็นคำขอของเจโรมในวันเกิดอายุ31ถูวันกไหม31อืใช่ตอนอายุม31เพราะว่าตอนอายุก็เลสามเอ็ดยคือจินเขาตุยแล้วไง อ่าอ่าแล้วเขาก็ก็เลยได้ย้อนกลับประมาณว่ามาแก้ไขขอไปแก้ไขถ้าอยากจะแก้อธิษฐานว่าถ้าเป็นจริงได้ก็ขออยากกลับไปแก้ไขเรื่องพวกนี้แสดงอ่ว่าาคำขอของเจโรมมักจะเป็นจริงถูกป่ะเพราะว่าตอนที่เขาอายุ30เขาเป่าเค้กแล้วก็ขอให้จินกลับมาจินก็กลับมาจริงใช่ๆแล้วอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกไงที่นาง29ก็มีปะมาแก้ไขอ่ะจะไม่ได้ละเราเห็นแต่เทียนเนี่ยเหมือนแบบเราเห็นเทียน29เราเห็นเทียน30เอเราเห็นเทียนอ3129เกิดอะไรขึ้นไม่นะเทียนที่29อ่ะคือนางเป่าคนเดียวแล้วพอ30อ่ะนางถึงมาขอบอกว่าอยากจะใชให้จินกลับ่มาแล้วจินก็โผล่มายืนอยู่ข้างหน้าอืมอ่าแล้วทีพอนี้หลังจากนั้นนางก็คบกันแล้วจินก็เลยเสียไปตุยอ่ายังไม่ทันครบปีอ่ะเพราะว่าใช่ สรุปเป่าอันนี้เค้กคนเดียว ตกลงข้ามเวลามาใช่ไหมคือเหมือนกับเป็นคำขอของเจโรมที่อยากกลับไปแก้ไขน่าจะเป็นเวอร์สป่ะหรือไม่ลุงว่าเวิร์น่าดเดียวจะอย่างนั้นไม่ใช่มันไม่ใช่เวิร์ดอ่ะมันเป็นโลกเดียวกันนี่แหละแต่มันมันแบบ ย้อนกลับมาเวลามาได้อ่ะอ๋อเพราะว่ามันจะมีเจโรมอีกคนหนึ่งที่มาแบบมาแตงว่าเอ้ยทำได้ดีแล้วอะไรเงี้ยก็คืออืมนั่นมันในฝันไงลุงเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นในฝันนะมันไม่ใช่อีกโลแสดงว่ากหนึ่งอ่ะเจโรมเนี่ยก็คือย้อนเวลากลับไปโดยที่อาจจะไปแบบผ่านสะพานกินน้ำเยม่อมก็เลยลืมไปว่าตัวเองย้อนกลับมาไม่นี่หรอหรือไม่ก็ตัวเจนโรมคนที่ย้อนมาก็คือเจนโรมอีกคนนึงอ่ะเข้าแล้วมันเข้ามาในหัวให้เห็นเฉยๆอะว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงแต่เจโรมที่เป็นปัจจุบันนั้นอ่ะก็คือคนเดิม อ๋อก็คือที่อ่าทำให้เกิดเหตุมันเลยมาเป็นแบบว่าได้ไม่เต็ม100%น่ะมันอาจจะมาโผล่ให้เห็นได้ว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้นะคุณต้องคือรีบแก้จริงๆแล้วก็เป็นเจโรมในยุคปัจจุบันนี่แหละที่ดำเนินชีวิตของตัวเองไปแต่ว่ามันมีเจโรมที่เจโรมตอนย้อนมาอายุสามมาแวบเอ็ดอ่ะตอนอามายุสามเอ็ดปิ๊งแวบ อ่ะเข้ามาแวบเพื่อให้เห็นว่าเอ้ยมาช่เนี่ยวยเนาะสิ่งที่ต้องไปแก้อ่ะสิ่งที่เราต้องไปแก้คือเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยอืก็มันคือมาก็คือคนละเวอร์สคนละไทม์ไลน์นั่นแหละก็คือมาช่ถูกไหมวยนั่นแหละก็คือเจโรมอนาคตมาช่วยเจโรมไม่ปัจจุบันสิถ้าคนละเวิร์ดคือมันต้องเป็นคู่ขนานถูกไหมล่ะแต่อันเนี้ยมันคือมันเวิร์ดเดียวกันแต่ว่ามันเป็นโลกอนาคตน่ะกลับมาเฉยๆใช่ปะถ้าไม่คือถ้าเราความหมายของพูดกันถึงเวิร์ดเนี่ย ทฤษฎีมัลติเวิร์สก็คือถ้ามาถึงทางแยกของเหตุการณ์อ่ะมันก็จะมันไปอย่างนี้ด้วยกันมันก็จะสถูกปะปลิตไปเป็นคนละเหตุการณ์ไงซ้ายเออหรือขวาแล้วพอแล้วพอมันย้อนกลับมาแก้ปุ๊บมันเลยจากที่มันเลยเกิมันเป็นเส้นตดเวิร์สใหม่รงมันกลายเป็นสปเอลิตออกมาอไงแล้วเจโรมคนที่อยู่อีกเส้นหนึ่งอ่ะก็เลยแวบเอปิ้งอปิ้งแวบมาหาอืมอะไรอย่างงี้ใช่ปะใช่มันไม่ใช่สิ ใช่ คือฉันนึกถึงสไปเดอร์แมคือถ้านอ่ะไม่คือที่สไปถ้ามันสร้างเดอร์แมนหเวิร์ดใหม่ลายๆภาคแล้วมาว่าทีเนี้ยช่วยกันมันก็ต้องอย่างนั้นนะ เวิร์ดคนละเวิร์ดมันก็ดำเนินคู่กันไปสิแต่นี่มันกลายเป็นว่ามันอยู่ในเรื่องในทับในเวลาเดียวกันน่ะมันเกิดเส้นใหม่คือถ้าขึ้นพอมันสแล้วไงลุงปริตปุ๊บแบบกลายเป็นว่ามัน2 เวิร์ดแล้วไงมีทีเนี้ยเจโรมสองคนใช่ใช่ไหมมันกว่ามันเหตุการณ์มันจะไม่บรรจบกันแล้วไงในระหว่างที่ไม่มันบรรจบไงสปริตก็จะมีออกไปอ่ะเจมีเจโรมที่อายุ31ที่ไปลอยอังคารอยู่แล้วก็มีมาช่วยเจโรมที่มีจินอยู่ด้วยอีกเส้นหนึ่งแต่ว่ามีอดีตที่ร่วมกันนึกออกไหมไม่ลุงว่ามันอันเดียวกันน่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาเป็น ตา ว่าม เจโร แล้ว ม แต่ ใน ส อบ าย นา ใจ คตมาช่วยเจโรมในอดีตแล้วกัน ถู มันอย่างนั้นไงมันไม่ได้แยกออกไปไง อืม ไม่เป็นไรเอาที่เข้าใจ ได้เนาะก็ อ่ะ ก็ดีแต่ว่าเรารู้สึกว่า วันเนี้ยมันเขาเรียกอะไรวะมันเซอร์วิสซีนเยอะพอด้วยความที่เป็นไฟนอลอีพี ถู แล้ ก ว คือมีเซอร์วิสซีนอยู่แบบตลอดทางมันก็จะ คือเอาจ เพิ่ ริ ม งๆ ค วั วาน ม เนี้ยมันดำเนินเรื่องเร็ว ซึ่งมันเป็นการดำเนินเรื่องเร็วเหมือนกับ EP 1 2 3 4ตรงนั้น ถู อื ก ม คือมันไม่ได้ยืดยาวได้แบบว่า โอ้โห นึกแล้วนึกอีกเรื่องพ่อเรื่องแม่ซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นั่นน่ะอย่างนั้นอ่ะ เนาะ แล้ แล้ว ว คือ เรื่อง เรา เนี้ย ว่า พอเรื่องพ่ออ่ะเอาจริง ๆ อ่ะ คือถ้าเราพูดถึงอ่ะมันเร็วมากเลยนะ ใช่ มัน พอ เร็ เร็ ว วมัน มาก เร็ว แต่ เกิน ว่ามัน เร็ว แต่ว่ามันยืดมา7 8 9 10อ่ะ อืม ยาวมาก ยาว เข้า เป็น ใจ แบบว่าโอ้โหอะไรยาวนานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆอ่ะปมของพ่อมันคลายได้แบบเฮ้อ เอ อยู่ อ กับใครก็คลายอย่างนี้เลยเหรอ อะไรอ อยู่ ย่าง ๆ เงี้ย กับใครก็คือ ไม่ปมของพ่อคายเพราะเชื่อแฟน จริง คือถ้าขอดูบัตรประชาชนของน้องจินน่ะนับถือศาสนาเจโรมเพราะเชื่อ เออ ทุกอย่าง ไม่คือความคิดฉันอะฉันก็คิดว่าโหยมันจะอาจจะต้องแบบ ใช่ โอ้โหนู่นนี่นั่นนิดนึงกว่าจะคลายได้ แต่แบบ ใช่ พอมานี้มันคลายปึ้งแล้วแบบอ๋อแค่นี้เหรอ คือ แต่ว่า คือ ด้วย ที่มัน ความ ยื ที่ ด มัน มา ยืดมาเย ยื อะ ดมาเยอะอ่ะ ในส่วนตัวลุง มันเลยไม่มีเวลาให้แก้ มันจะต้องมีซีนที่พ่อกับลูกต้องเปิดใจ อาจ กั จะ น ต้อง อะมันไม่ เอ ใช่มาแค่ อมัน นี้ ใหญ่ เอก ว่า อ นี้นิดนึ คือง มันลากมายาวลากมาเป็นแบบว่า ถู ใหญ่ ก มากอ่ะ คือเขาเรียกว่าบ่มมาใหญ่ พอบ่มมาใหญ่ปุ๊บแล้ว มันคลายง่าย มันก็เลยแบบ เออ คลาย เอ้า ง่าย แต่ไปหน่อย มัน อืม มันเอาไปนิดนึงแต่ คือ ด้วยความ คือ ที่ คือเรา ที่ ไม่ได้ มันปูมายาวเกิน แล้วพอนี้ ถูก ก็ได้วะ แค่นี้ก็ อืม ได้ คือ แหละ เอาจริง อ่ะ ๆ เราไม่ติดนะที่มันจะเคลียร์ง่าย ๆ แบบนี้เราไม่ติดแต่อย่างที่บอกแหละมันติดที่ว่ามันปูยาวเกินอ่ะ ตอนปูอ่ะมันปูยาวมันยาวนานมาก4-5 EP อ่ะปู มา เรื่อง ใหญ่มาก แล้วก็จบแบบเฮ้อแค่นั้นแหละ คือถ้ามันไม่ได้ปูเรื่องพ่อยาวขนาดนี้มันอาจจะมาปูสมมุติเนาะมาปูใน EP 10 EP 11อะไรเงี้ยแล้วมาเคลียร์ง่ายอย่างเงี้ยยังพอเข้าใจได้ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เวลาในการบ่มอารมณ์เรื่องพ่อทิ้ง ยาวขนาดนั้น ลุงกลับมาจากอีก เข้า เวิร์ ใจ ดหนึงก่อน ตอนนี้ลุงกำลังไปหายายม่อม สวัสดีลุง แรงมาก อ้าว แรง เจ็กหายไปไหนไปอีกเวิร์ดหนึ่งเหรอ อยู่ค่ะ อ๋อโอเค เจ็กไปกินน้ำยายม่อมอยู่ แค่ไปหยิบของเฉยๆค่ะ ไม่พูดย้อนแล้ว โอ นะ เค เพราะ ก็ จำไม่ได้เหมือนกันพูดอะไรไว้ นั่นแหละมันประมาณแล้วแต่ว่า พอมันคลายง่ายแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วมัน ก็ ก็ ดี เลยดูมันไม่มีอะไรที่มันอึดอัดนู่นนี่แบบ ปม มันไม่ ที่ ต้อง คลาย แบบ ยากๆมันก็เลย เขา แบ เรีย บ กอะไรอ่ะ ไป มัน ได้ มีเวลา เรื่อยๆ มายืดแล้วก็รู้สึกว่าต้องมานั่งเครียดอ่ะ แล้วพอมัน คือ ง่าย เรา ปุ๊บมันยิ้มได้แล้วมันทำให้เรายิ้ม เออ ยิ้ม เอ ออก อ เรา มันไม่ ช ต้อง อบ มา ด้ นั่ วย งคอย ซ้ำ กัง นะ วล เราชอบด้วยซ้ำแต่อย่างที่บอกนั่นแหละคือกลายเป็นว่าอุ๊ยอารมณ์ที่คุกรุ่นมา4-5 EP อ่ะ อะไรอย่างแค่นั้นแหละ คือถ้าเกิดว่ามันตัดฉับแบบเนี้ยมาเป็นทุก EP มาแบบนี้หมดเลยอ่ะมันจะได้กลายเป็นโทนเดียวกันไง อืม จะเป็นโทนเดียวกัน ใช่ เรื่อง อันนี้มันคืออยู่ๆมันก็โดด คือจาก4 EP เรียบ แรก เลย EP แรกฉับพอมา5 6 7 8 9 10ปุ๊บมันยืดมาแล้วอยู่ๆก็ชึบอย่างเงี้ย อืม ก็เลยเรียบร้อย แต่ พอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บปมอีกอันนึงที่โอ้โหลุ้นขึ้นมา2 คนเจกับจีนว่าจะบอกพ่อแม่ อืม ก็คลายพ่อแม่บอก มันเอาจริงๆมันก็เหมือน หร ที่ อ เราเคยพูดไปนะจริงพ่อกับแม่รู้นะรู้แล้วแหละรู้นาน รู้ แหละ แล้ว อะไรอย่างเงี้ย แค่รอลูกบอกอ่ะแค่นั้น คือพ่อแม่ไม่แกล้งตกใจหรอกโอ้เซอร์ไพรส์ อะไรอย่างเงี้ย หรือเล่นละครหน่อยว่ารับไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะ เออ เล่นละครขึ้นมาหน่อยว่าไม่ได้นะแกจะคบกันไม่ได้แกเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือโอ้ แบบแบบเสีย แต่ เว มัน ลา ก็โอ กิน เคแหละ แชม ที่ เปญ มัน ของ มา ฉั เป็น นแบบนี้คือมันก็มันเป็น มันน่า แค่ รัก มันก็น่ารัก ให้เรา อีก เห็น แบบ ว่าพ่อกับ นึง แม่อะเขาสนิทกับเราขนาดไหนมีหรือเขาจะดูไม่ออก จริงแล้วลูกเปลี่ยนไปมากขนาดนั้นน่ะ เออ อืมแต่ฉัน คือ ชอบ แต่เรา รีแอ ก็ ค คาด นะ หวังแหละ เราคาดหวังนิดนึงว่ารีแอคชั่นของพ่อกับแม่จะแบบ จะมีใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ แต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ไม่ มันก็ ที่ มันน่ารัก ที่ มันก็ เรา น่า คาด รั ห ก วัง ดี ก็คืออย่างที่เรา น่า บอก รัก ที่คาดหวังให้เขาเปิดประตูเข้ามาเห็นสักซีนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ เอย อ เธอเชื่อเธอฉันว่าแอบเห็นแล้ว หรือแอบได้ เอ ยิน อ แล้ว ก็เลยไม่เซอร์ไพรส์แล้ว ก็ เอา ใช่ อุต สิ่ ส่าง ห์ ที่เซอร์ไพรส์กว่าคือการเรียกคำว่าพ่อต่างหาก ใช่เอ้ย เซอร์ เล่ ไพร น ส์ ดี กว่าอีก นะ
อืแล้วมคือ ม มันเล่นธรรมชาติคือเราว่าน้องคีนอ่ะเป็นคนมีความสามารถในการแสดงมากความเป็นธรรมชาติของเขาสูงมากอ่ะจริมันงมันคีนมันมีความเป็นลูกอืมันม มีความเป็นลูกเยอะมากนะแล้วมันมีความเป็นเด็กน้อยเออลูกคือมันมีน้อยอ่ะความเป็นลูกเยอะมากแล้วยิ่งอยู่กับพี่นุ้ยเนี่ยคือแบบมันคือลูกแม่เขาจลูริงกๆอ่ะเหมือนเบ่งออกมาเองอ่ะเหมือนพี่นุ้ยเบ่งออกมาเองอ่ะ จริงคือคีนเวลาเล่นเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นลูกแม่นูนลูกพ่อมอสอ่ะมันคือลูกเลยอ่ะลูกคือน่ารักมากอ่ะแบบมันไม่ได้น่ารักจริงมาเล่นเป็นลูกอ่ะแต่มันเป็นลูกเขาเลย ๆคือตอนเรียกพ่อหรือตอนแบบพ่อมาดูคือมันไม่รู้ทำไมมันธรรมชาติได้ขนาดนั้นเนาะอืมคือเหมือนกับแบบลูกพ่ออ่ะพ่อกับลูกชายอ่ะที่แต่งบ้านด้วยกันอ่ะจะโอ้โหท่านี้แหละแบบ แล้วแต่งบ้านด้วยกันติดคำว่าปีใหม่ Happy แฮป New ปี้นิว Year เยียร์เนี่ยแกจริงเหรอ สมัยนี้เธอเห็นปะล่ะเธอยังเห็นอยู่ปะล่ะไม่ติดแล้วนะคะ สมัยนี้มันเป็นติดไฟวับแวบวับแวบแล้วไงอ๋อแล้วก็มีเธอ ไม่มีแฮปสตาร์ปี้นิวเยียร์สตาร์นะคะคอร์สปีนนู่นปีนนี่กันแล้วเต็มไปหมด แล้วสมัยเด็กๆนะป้าย Happy New Year เนี่ยจะต้องเก็บเงินคนละ2 บาทในห้องเพื่อไปซื้อนะเพราะอันหนึงประมาณ100แล้วประเด็นคือต้องติดไว้เหนือประตูบ้านด้วยนะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอีต้องห้ก็ประอยไว้ตูทางเข้าเหนือประตูปใช่ระตูใหญ่ประตูบ้านอ่ะทางเข้าประตูห้องทางเรียนบ้านอ่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่แล้วมันต้องของฉันติดไว้งับด้วยนะประตูเหนืก็หนีบอกระดานเข้าไปแล้วก็ถูแหวงแหวกงถูกเหนือกระดานเหนือกระดานต้องเป็นทุกบ้านเลยอ่ะต้องติดไว้ที่เหนือประตูบ้านอ่ะงงแล้วก็แต่งบ้านด้วยสายรุ้งพริ้เออวคือเมื่อก่อนอ่ะไอ้ไฟเนี่ยยังไม่ค่อยมีประดับเนาะป้านเนาะแบบไม่มีไฟไฟประดับอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีมันแต่เดินสายยากไงแต่ยุคนี้คือ LED เป็นส่วนใหญ่ยังไม่มาเป็นทุกบ้าน อืLED มมันยังไม่มีไงเมื่อก่อนอ่ะก็ต้องเป็นป้ายพริ้วนี่แหละเออเลิศป้ายสีนี่แหละแล้วก็โดนลมก็พลิ้วไปพลิ้วมาสะท้อนแสงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้พวกเด็กมือบอลก็ชอบดึงให้มันขาดไปเป็นฟันหล่อน่ารักคนนี้น่ารักมากแล้วก็พอเลิฟซีนมาก็น่ารักฮะ เลิฟซีนก็น่ารักแล้วทีน่ารักทีน่ารักอืลูกลุงกับมือไวมมากเยเจโรมอ่ะ เขาเรียกว่าชำนาญ เอะอะก็จะแบบอืเขาเรียกอะไรว่าอย่างงี้เขาเรียกว่าชินเอะอะของแกะเคยเคยของมันเคยเอะอะแกะเอะอะถอดลูกลุงอ่ะ เออแล้วก็คือก็คือขอคือขอด้วย คอนเซนต์ตลอดเวลา ถูกก็คือไม่หยุดลูกไม่เหนื่อยเลยไม่รู้จักเหนื่อยไม่รู้จักเหน็ดเลยเอ้าอ่ะลูกมหาลัยอ่าวัยมนานหาลัวัยหนุ่มยไงลุงขอให้มีช่วเขาเรียกขอให้มีจังหวะที่อยู่กัน2 คนน่ะพอือมอะไรอย่างเงี้ยอืม อืม วัยต่อถูกต้องต้านเนี่ยอย่างนี้แหละ หรือว่าเขาเกิดปีกระต่าย หยุดฮะ ค่ะลุง ต้องไปดูว่าไม่ไม่เจโรเกิดปีกระต่ายหรือเปล่าไม่น่าไม่น่าปีถอืมอบอะว่ากระต่ายเนี่ยพี่ถอใช่เออเห็นดูอ่ะแล้วมาไอ้ไอป๋องเหรอ ไอป่องแป้ง ป่องแป้งเขาเรียกอะไรนะป่องแป้งดื้อ ก็ปวดหัวมาก ซีนถอดเสื้อออกมามันเหมือนขวดแป้งโคโดโมะมาก มันโค้งๆอย่างของเด็กอะเอวมันเหมือนขวดโคโดโมะมาก ก็คือพี่เซิร์ฟกำลังจะปะแป้งให้ถอดถเอออดปุ๊บแล้วก็เตรียมผ้าอ้อมก็นุ่งคือเอาแป้งโรยไงแป้งฝุ่นโรย อืคือมาหาพอถอหิงดเสื้อมาพี่เซิร์ฟยิงไปหยิบมาหาหิงแล้วอ่ะ เอาทาสะดืออะ เออแล้วก็หยิบแพมเพิร์สเตรียมใส่เลยใช่ไหมเอใช่อโอ้โหคือป่องแป้งก็โตแล้วล่ะ พอให้เราเห็นแบบเนี้ยเราก็แบบแวนมันเป็นคนดีขึ้นแล้วจริงมันก็พอตอนที่ฉากที่มีผู้หญิงมาชวนไปปาร์ตี้นางก็ยังมีแบบฉุกคิดเนี่ยอย่างๆที่เราเคยพูไม่ใช่ดในอีพีที่ปล่อยตัวแล้วไงปล่อยใจที่ถูกถามไงว่าคนแบบเนี้ยมันจะทำได้จริงเหรออย่างที่บอกแหละถ้ามันตั้งใจที่จะทำอะมันก็ทำได้ใช่อยู่ที่ว่ามันจะยอมยับยั้งชั่งใจไหมอันเนี้ยคือมันก็ใช้ความยับยั้งชั่งใจนะมันไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่มันเป็นนิสัยส่วนตัวของมันน่ะ มันไม่ได้ปฏิเสธเลยเออแต่ว่าอืแต่มันมรู้ไงว่าตอนเนี้ยฉันที่มันบอกมันจะโฟกัสกับคนคุยอ่ะมันขอไม่ไปอะไรอย่างแต่เงี้ยอันเนี้ยแวนคือกระทำต่อหน้าแฟนนะไงถูกกำลังจะพูดเลยว่าถ้าไม่อยู่ต่อหน้าคำพูดจะอีกแบบหนึ่ง
หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปเออต้องติดตามพฤติกรรมไปก็นั่นแหละก็คือคนเราถ้ามันตั้งใจจะทำอ่ะไม่ว่ามันจะอยู่ต่อหน้าหรือไม่ต่อหน้า มันก็จะเป็นแบบถูนี้แหละกคือถูมันกตั้งใจที่จะหยุดที่คนคนนี้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ฟาร์มจะต้องตามดูน้องแวนต่อไปว่าเอ๊ะรับหลังเนี่ยมันเป็นยังไงให้จ้างใครมาสักคนหนึง อืมจ้างแม่พี่บ้านที่มาฟาร์มทำคเนี่ยวามสะอาดบ้านก็ได้ แรงโทษมากนะตอนเนี้ยพี่ฟาร์มไม่เอาอะไรแล้วลันลาอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ของตัวเองอยู่โอ้โหตอนนี้คือโลกเป็นสีชมพูผีเสื้อบินในท้องแล้วมันน่าพี่ฟาร์มอ่ะรักอะไรนะที่นางพูดที่เจโรมถามอะมันน่ารักอะไรนะมันใช้คำว่าอะไรเนาะมันน่ารักขนาดนี้กูไม่คิดว่ามันจะน่ารักขนาดนี้เหรออะไรอย่างงี้เอป่ะอ เออโอ้โหที่ไปนอนน้ำตาตกในนี่คือโมด บึ้ง ไม่มีไม่มีอะไรเลย ไม่เคอืมยเหมือนไม่ไม่เคยทำเคยเสียใจให้เสียใจมาก่อนเลยไม่เคยเลอุ๊ยยประโยคชีวิตนี้คุคำพูดคุ้มัน้นๆเนาะน่ารักได้ขนาดนี้อะไรอย่างนี้โอ้ขอโทประโยคนี้ษนะคะคุ้นๆว่ะขอโทษนะคะพี่ฟาร์มแต่นี่ชอบรสตับ คือกินอาหารขอหมาจนชินแล้วพวกเราอะตอนนี้ ขออย่างแห้งนะคะ ตอนนี้คือหูเริ่มตกแล้วนะตอนนี้หูเริ่มตกแล้วขอแต่ก็โซเดียมก็น้อยเราก็กินได้เพื่อความสุขของหลานและแฟนอืมแฟนหลานๆแต่ว่าบ้านบ้านของแวนเหรอยายหลานเนี่ยบ้านมันรวยของยายแวนเนี่ยโอ้โห เออโทษนะตอนแรกฉันไม่คิดว่าขถ้าฉันเป็นนาดนี้ฟาร์มนะฉันบอกว่าขอเปลี่ยนใจได้ไหมไม่ทำความสะอาดเอง อันคือนี้บอกเลยนะมึงเรียกแม่บ้านมาถูกแล้วค่ะแค่แล้วแม่อีห้องรับบ้านไม่แขกนะคิดถูกูก็ทำไม่กด้วยไหวแล้วนะแค่ห้องรับแขกกูก็ทำคนเดียวไม่ไหวแล้วนะ บอกเลยค่ะถูกค่ะบ้านเนี้ยแม่บ้านคิดแพงนะคะ ถูกยังไงเราต้องมี10,000อ่ะแต่แอบมีเล็กน้อยทำแม่บ้านทำบ้านทุก3 อาทิตย์ฝุ่นไม่หนาขนาดนั้นนะคะอืมไม่แต่ก็มันไม่เจ๊ได้หนาไงเมื่อกี้อ่ะไม่โอ้ใช่ตอนสะฝุ่นบัดมาพุ่งคือฝุ่นกระจุยเชียวอ๋อเหรอ พุ่งเลยเจกต้องเข้าใจ PM2.5เยอะตรงนี้ไม่เกี่ยวไม่ค่ะหรือพีเอ็จริงๆแล้วมสองจุดห้าไม่ขาวขนาดไม่นี้ค่ะผืนนั้นนะแม่บ้านลืมอืเออ ม คราวที่แล้วแม่บ้านลืม อืไม่ใช่มผืนนั้นนะมันติดแป้งยายป๋อง เป็นผ้าจที่เอาไว้ริงๆไอ้ที่รองปูฟุ้งเนี่ยตอนคือแป้ปะแป้งงฝุ่นเหรออือีที่สะมบัดแล้วฟุ้งออกมาคือแป้งฝุ่นแป้งฝุ่นที่เอาไว้รองเวลาปะแป้งให้ยายแป้งเด็กหลานเนี่ยเบบี้ไมล์เหรอ ใช่ แป้งเด็กแคเนี่ยเข้าร์ได้เลยนะแป้งเด็กเข้าได้นะเขาจะว่าได้ จริงไม่มีอะไรที่จะตรงคอนเซปต์ของแป้งเด็กได้เท่าจาถูว่าแล้วกเธอเข้าเถอะจริงนี่ไงงคุณบอกคุงณคุณได้เลยอะหลานมาเท็กซ์มาบอก ขอให้ผมได้โตเถอะ มันกำลังต่อต้านเธออย่าต่อต้านวันนี้เล่าให้ฟังวันนี้เราไปตอนสัมภาษณ์สื่อใช่ไหมลุงเออแล้วก็เขาก็มียังไงช่วงที่ว่าแค่เก็บภาพนิ่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถามว่าให้เก็บภาพเอ๊ะ เก็บวิดีโอได้อะไรอย่างงี้กล้องไหนยังไม่ได้ให้เรียกน้องเนาะแบบว่าจะได้แบบถ่ายเป็นมุมไปอะไรอย่างนี้ลุงก็เลยเรียกหลานว่าป่องแป้งกล้องล่างลูก ป่องแป้งทำไง กล้องล่างแต่นางก็คือคือไว้ต่อต้าน เออไว้ต่อต้าน มีคนบอกให้หันซ้ายแล้วยังไง ก็หันหลัง โถนางหมีความลานรักเนี่ยคิดของตัวเองเป็นเขาเรียกเป็นตัวของตัวเองสูงอืมอืมแต่พอโหพอเรามาดูคู่นี้สิ่งที่เราประทับใจมากๆเลยคือการเล่นของพี่เซิร์ฟนะอืมเซิร์ฟเล่นเป็นวัสดุหลัวมากแล้วคือมีความแบบแฟนสูงอ่ะอืมเขาดูเป็นเขาคนแบบเล่นเป็นคนเทคแคร์คนจริงๆอ่ะด้วยสายตาด้วยน้ำเสียงด้วยวิธีของเขาอ่ะอืมอืมด้วยการยังเล่นที่ยืนยันเป็นธรรมชาติด้วยมันดูยังธรรมชายืนยันติมากนะคำเดิมว่านี่เรื่องแรกเหรออืเอมออืมอืมจริงเหรออาจอาจจะมีชั่วโมงบินมาก่อนนิดนึงแล้วมั้ยไม่แน่เคยเห็นใจนะแต่ว่าน้องเป็นนายแบบมาก่อนน่ะแต่ไอเรื่องคือแสดงคือเนี่ยยังไม่เคส่ยวนตัวยังไม่เคยเห็นเลยนะไม่เคยตั้งแต่ผ่านตาอืมตั้งแต่ EP แรกๆเลยจำได้ไหมอืมอืมเราพูดเสมอนะว่าเฮ้ยเรื่องแรกจริงเหรอใช่ อืมทำไมมันมีสายตามันมีเขาเรียกอะไรนะการโอบล้อมของความรู้สึกที่คนอื่นได้รับแผ่เข้าไปด้วยวะใช่ดีแล้วชิบเป่งเลยแล้วพี่เธอเป็นคนเล่นก่อนตลอดเวลาเป็นคนเล่นสายตาโอ้ตลอดเป็นคนที่อารมณ์อยู่ตลอดและอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนจัดระเบียบร่างกายโคตรดีเลยอ่ะไม่เคยรู้สึกเลยว่ามีอะไรเก้งก้างจากตัวเขาอ่ะชเพราะเขาอบอ่ะเคยเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งมาก่อนแล้ว I saw you in my dream อ่าก็มีประสบการณ์มาก่อนด้วยใช่แล้วค่อยมาเป็น Head to Head นี่เรื่องที่2
อืโอ้ ม ถ้าเรื่องที่สองเล่นได้ขนาดนี้คืออนาคตอีกไกล สุดอืๆบอกม เลยเพราะแบบงานสายตางานบอดี้อืมงานจัดระเบียบร่างกายแม่งโคตรเป๊ะอ่ะแล้วช่องเสียงดีเล่นเออเล่นช่องเสียงเก่งโกรธคือโกรธเอ็นดูคือเอ็นดูเจนเท e คือเจนเท e อ๋อแล้วก็มีอันหนึงคือ Jump the Series อ่สองาสองเรื่องโอเคเล่นดีแล้วก็คือชอบเก่งมากๆคือฉากที่แวนเมาอ่ะอืมแล้วก็คอยแบบดูแลจัดระเบียบเขายกนู่นยกนี่คือมันดูแบบโอ้ยผู้ชายคนนี้มันอบอุ่นจังเลยวะหาได้จากไหนจริงรู้สึกแวนจริงเป็นคนโชคดียายแวนเลยหลงหลัวไงอืม อืมแวนลงหรือฟาร์มลง ทั้งคู่ค่ะต่างคนต่างหลง ฟาร์มอะมันหลงมาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้เขามาเป็นแฟนค่ะ ถูกอืม ก็ดีอะไรอย่างนี้ อืมเจก็ถามเป็นไงบ้างก็ดีดีอะดีมึง ใจด้วยนะ โอ้ยคนอยู่ในใจนี่ยิ้มกุ้มกิ่มคนที่น่าสงสารที่สุดในวันนี้ก็ยังคงเป็น เอเจไม้เจไม้เรายังแยค่ะ กไม่ออกอยู่ดีอ่ะก็เรียกคู่ไปเลยทุกเรื่องเลยเจต้องเป็นคนเจที่เจเจเจอันนี้คือเจเจอันเนี้ยต้องขอจับเข่าคุยกับพี่ถานิดนึง คนเดี พี่ยวนะคะบอลพี่ถาอ่าคนเดียวไปจับคนนะคะเดียวนะคะกูไม่เกี่ยวแล้วหนึ่งนะฉันคะไม่เกี่ยวค่ะช่องไม่เกี่ยวนะคะ จะไปจับขาคุยกับพี่ถาครับขอแฟนให้เอเจและเจเจด้วยได้ไหมเอาถ้าเขาขอมีแฟนก็ไม่คู่ตลกสิเออให้แฟนอีกคนเป็นตลกมาด้วยได้ไหมมีไหมฮะคือตลกเจอตลกคู่เลยอย่างนี้ได้อ๋อไหม เป็นซีรีส์วายคอมเมดี้วายป่วงก็ได้ เออมันน่าจะมีแต่นางก็อย่างขโมยซีนก็คือนางก็ได้อีกแล้วแต่พอวันอ่ะเนี้ยพอเราเห็นขโมยฉากซีนที่นางร้องไห้บนเตียงอ่ะเราเคยพูดไปเนอะว่าเรื่องของการตัดต่อบางทีมันมีความจำความกระโดดแต่วันนี้เราจะเห็นป้าแบบซูมเลิฟซีนอ่ะซูมเข้าโคมไฟแล้วก็มาต่อที่โคมไฟของห้องไม้แบบเนี้ยอืมเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบมีทรานซิชันนะมีจุดเชื่อมให้เรารู้สึกว่าซีรีส์มันไม่ได้กระโดดอืมแล้วมันตัดออกมาเป็นแบบพี่ไม้นอนร้องไห้อย่างเงี้ยมันคอมเมดี้มากเลยนะจังหวะมันดีอ่ะ อืมเอ็นดูค่ะอ่ะอีมันพีอีพีนี้ค่อนข้างลื่นไหลดีค่อนข้างลื่นไหลดีอืมมันตัดคือกระชับไง EP เนี้ยตัดอย่างให้ฉับก็ตัดได้ไงอืมอันอืนี้พูดบอมตามตรงกไว้ว่าในที่ผ่านมาเราถึงบอกว่ามันเหมือนซีรีส์ที่แบบว่าพอมีกระแสแล้วปุ๊บอยากจะยืดอะอยากจะยืยาดอีนกอะเหมือนละคเขาเรียกยารสมัยก่อนนอะเหมือนละครสมัยแต่จากก่อนอะแต่จากเออวงละครสมัยก่อนอะอืมนั่งนั่งฝันไปอืเรื่อยๆมเนาะก็มวลรวมถือว่าดีใน Final ดี EP แล้วก็เรารู้สึกว่านักแสดงทุกคนทำหน้าที่ได้ได้ดีดีเยี่ยมสมบูรณ์ใช่ใช่ได้ดีไปสมบูรณ์ปิดจบทะเลได้ดีฉากสได้ดีวยขึ้นเยอะด้วยในแต่ละคนเนาะอย่างที่เราบอกอืแหละว่ามน้องๆแต่ละคนอ่ะคือพัฒนาการเห็นได้ชัดเลยว่ามันดีขึ้นมีเด็กศักยภาพนะใช่น้องๆเล่นเก่แต่ งคือทุกคนเนาะแต่อืมันมน้องแต่น้องมันดันโชคดีที่แบบว่าได้บทที่มันไม่ซ้ำของอ่าเดิมด้วยแหละถูกอะไรอย่างนี้มันก็เลยได้แสดงฝีไม้ลายมือออกมามันไม่ได้บทซ้ำเดิมๆบ่อยๆอ่ะมันคือมีมันมีสลับไปแบบเนี่ยอย่างน้องซีเนี่ยเห็นชัดเลยตอนแรกมีแต่บทนิ่งๆนุ่มเขาเรียกนิ่งๆขึมๆเนาะพอมาอันนี้ปุ๊บมันได้เปลี่ยนเป็นมาเล่นคอมแป๋เมดี้วเลยเป็นแบบมันเลยกลายเป็นอีกลุคนึงเลยที่เราเห็นนะอะไรอย่างเงี้ยมันคือ แตกต่างชัดเจนอ่ะ คือน้องซีเล่นจนเพื่อนๆในกองจะต้องวอนว่าหยุดเป็นเจโรมก่อน ในจริงเหรอ ชีวิตจริงใช่ตอนสาวเขาบอกว่าอยากให้ซีเลิกเป็นเจโรมแสดงว่าติดควาใครมเป็นเจบอกโรมมาคือมาคีนบอกแค่ทุกคนเหรอแต่จะว่าบอกว่าที่น้องซีเป็นแบบนี้เพราะว่าจะว่าสอนมาเป็นสอนมาจานเขาบอกเขาเป็นจาเป็นนจานเทรนมากับมืแล้วอเดี๋ยวจะไปสอนต่อเวดโดยังไม่จบหลักสูตร ขอละอีอย่าเลป๋องย เอ้ย ตามไปสอนอีต่ออย่างงี้ ป๋องเอ้ย ก็คือไปเรียนอนุบาลสองกัน ไม่แต่ว่าพอเป็นเวดโดนี่คืออันนั้นจะเล่นเป็นเด็กเนิร์ดแล้วถูกไหมซีแต่เล่นเป็นเด็กจะไม่ใช่เนิร์ดหน่อยแต่จะไม่เนิร์ดแบบแต่นางเรื่องบอกว่าเก่าแต่ๆที่เป็นฮอตเนิถึงร์ดนะอืมอ้าวเหรอืมเนาะพออยากเรื่องนี้ ดูละน้องซีคือน้องซีเล่นน่ารักมากจริงๆอ่ะแล้วคือแป๋วมากคือซีเป็นคนที่
มีเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่ามีแบบ beauty privilege อยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วคืออยู่เฉยๆขยับปากนิดเดียวก็เป็นคนน่าเข้าหาอืมก็คือไปอย่างขยับปากที่บอกก็เท่าแหละเนาะว่ากับยิ้มมันเป็นผลดีของนักแสดงเนาะที่มันจะได้บทบาทที่หลากหลายอ่ะอืมมันอืจะได้เห็นฝีมไม้ลายมือว่าไม่ว่าบทจะมาแบบไหนจะเหมือนตัวเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเหมือนตัวจริงเขาอืไหมอะไรเงี้ยแล้วมเขาถ่ายทอดออกมาได้ให้เราเห็นว่าเอ้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่ตัวตนของเขานะเนี่ยคือแต่เราเขากำเชื่อว่าลังเป็นเขากำลังเป็นนักแสดงนะอะไรอย่างอืเงี้ยมเขาถึงถ่ายทอดออกมาให้เราเชื่อได้ว่าเนี่ยคือเจโรมไม่ใช่อืมซีแล้วเจโรมคือเจโรมจริงๆไม่หลุดอืมเลยอืมเออก็สั่งผ่อนน้องคีนเนาะแล้วก็พูดไปแล้วแหละว่าแบบความธรรมชาติของคีนสูงมากแล้วคีนเล่นดราม่าเก่ง อือืมมเออเก่งมากจริงๆคีนพี่เซิร์ฟพูดไปแล้วอ่ะยายหลานก็เรื่องนี้เราว่าจะว่าเก่งขึ้นอีกใช่ใช่ใช่ก็ มีพัฒนาการเออถ้าเทียบกับที่แต่ก็อย่างที่ผ่านๆมาเราเคยเตือนเคยติงไปอะเนาะก็เอาไปพัฒนาต่อได้อย่างที่แบบบอกว่าสายตาเนาะสายตาจะว่ายังไม่ค่อยโฟกัสอยู่ตรงนั้นนะบางทีมีหลุดอืมโฟกัสอะไปสังเกตดูเอาจริงมีหลายซีนที่แบบว่ากำลังมองพี่เซิร์ฟอยู่แต่อยู่ๆสายตาแบบหลบเอียงออกไปข้างอะไรอย่างเงี้ยอือืมมมองออกไปข้างอย่างเงี้ยเหมือนไม่กล้าสบตาเอออันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องปรับอืมจริงๆถ้าปรับตรงนี้ได้คือมันจะสื่ออารมณ์ออกมาได้เยอะกว่านี้ ซึ่งเราเชื่อว่าทำได้แน่นอนเพราะว่าเราดูจาว่ามาตั้งแต่เป็นน้องทูผีบทูบอ่ะจนมาถึงถูกจนมาถึงตอนนี้เป็นวันเนี้ยเทียนแล้วเป็นท่อนไม้อะเอาจริงๆเรื่องนั้นคือยังเป็นท่อนไม้อยู่เลยเอไม่ตอนนั้นทูเป็นทูบบตอนนี้เป็นเทียนเรื่องอะไรนะ Abort and a Babe ใชอเออ ่ เรื่องคือนั้นทุกคนลองกลับไปดูเนาะแล้วเทียบกับเรื่องนี้นะจะรู้ใช่ว่าน้องพัใช่ฒนามาใช่เยอะมากคือพอเรื่องนี้ซีนดราม่านางก็เล่นถึงอืมอืมแล้วเป็นแต่เนี่ยแหละที่ต้องไปปรับแก้นิดเดียวนิดนี่แหละๆหน่อยคือเรื่องโฟกัสที่มันชอบที่ให้มันจะหลุดที่มันจะหลุดเขาเรียกอะไรนะให้โอกาสฝึกหาชั่วโมงบินเพิ่มถูๆถูกถูกกแล้วก็เชื่อว่าทำได้อยู่แล้ว ใช่ใช่เพราะดูแบบมีความตั้งใจแล้วก็วิธีการพูดวิธีการอะไรเงี้ยคือเราว่ามันชัดขึ้นอืมชัดขึ้นเยอะอืมเออแล้วโตขึ้นเยอะยังพูดกับลุงเลยวันนี้แบบโหเราเห็นจาว่ามาตั้งแต่เป็นทูบจนวันนี้มาเจออีกรอบทำไมมันตัวใหญ่จังวะ ตอนนี้มันตัวใหญ่กว่าน้องซีแล้วว่าตัวสูง จริงเหรกว่าซีแล้วว่าอ คือ ก็คือเราเห็นมาตั้งแต่นู่นไง16 หรือ 17อ่ะทูบอ่ะตอนทูบอ่ะ16 หรือ 17อ่ะเอออืเออมแล้วนี่พอแบบเจออีกทีแบบทำไมจะลุงทำไมจะว่าตัวใหญ่จังวะทำไมหลานโตจังวะอะไรอย่างเงี้ยแบบก็ ช่วงปั๊ม นางช่วงนี้นางออกกำลังกายด้วยแหละมั้งร่างกายก็เลย กระดูกมันเลยยืดเนาะพอเราเห็นแบบเนี้ยเราก็แบบรู้สึกดีกับน้องๆด้วยที่เฮ้ยใช่เติบโตทั้งใช่ร่างกายแล้วก็เติบโตทั้งบทบาทการแสดงความเป็นนักแสอืมดงด้วยก็อืมเชื่อว่าในเรื่องหน้าถัดๆไปอะไรเงี้ยก็จะทำได้ดีขึ้นแล้วก็มีแฟนคลับมากขึ้นนะจ๊ะได้แล้เออวจ้าใช่โอเคเอาเป็นว่าวันนี้เนาะพวกเราทั้ง4คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับพาร์ทรีแคปแล้วเรามาเจอกันกับคอนเทนต์หน้าสำหรับวันนี้ Final EP แล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครัสวัสดีคสวัสดีรับสวัสดีครัครับบบาบายย